พามาเบิ่งน้ำท่วมครับผมพี่น้องนี่คือหลักพี่น้องคุณนะนี่คือหลักพี่น้องน้ำโอ้ยมาจากอ่างเก็บน้ำครับผมนี่แหละพี่น้องผลของพายุยังเกาะ2-3 ลูกต่อกันจ้ะพายุ2 ลูกต่อกันลูกนึงเขาก็ออกครับผมขึ้นไปทั้งเหนือผลตัวนี้ลูกที่2เขามาครับผมน้ำแตกเลยครับผมเอ้ยเตรียมมันครับผลปลายางพี่น้องตัวนี้เป็นต้นน้ำครับผมต้นน้ำผมจะบอกอันตรายไปไหนหรอกครับแต่ว่าถ่ายน้ำจังละครับผมบ้านที่อยู่ถ่ายน้ำครับตัวนี้บ้านผมดีแต่ว่าเป็นบ้านต้นน้ำครับผมน้ำไม่เคยท่วมก็เทือกะน้ำบ่ท่วมครับผมน้ำไม่ท่วมไม่เทือกะสิท่วมได้จ้ะพี่น้องแนวนี้ถ้าตกบ่เศร้าก็สิท่วมเมืองพี่น้องพุ่นน้ำไม่เคยถึงสูงปานนี้จักเทือไหลลงมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำก็รับน้ำมาจากภูเขาครับผมพี่น้องน้ำลงมาจากเขาใหญ่ครับผมเขาเอิ้นภูใหญ่นะครับทางบ้านผมเอิ้นภูใหญ่นะครับภูเขาลงมาน้ำต้นจากพี่น้องอุทยานแห้งครับนะครับผมพายุยังเกาะอันนี้ค่ายจิกิพายุไคจิกิครับผมพายุญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นมาจากครับผมพี่น้องพายุไคจิกิเราจะพาขามาเบิ่งฟังทั้งผีครับผมพี่น้องตัวนี้ยังเป็นอีกแค่ต้นน้ำครับผมถ่ายน้ำลงไปผุนปลายางถ่วมหมดแล้วครับผมพี่น้องนี่แหละพี่น้องคุณนะโอ้น้ำเป็นตะยานไรวุ่นเลยครับอันตรายแห้งครับผมตัวนี้จะเป็นสวนมองหิมพานต์ครับผมแต่ว่ากระน้ำจมลงไปแล้วครับพี่น้องอุบลเฮากับตอนนี้ตะการครับผมอำเภอตะการพืชผลนะครับผมตำบลมะขามเปียกครับผมได้รับผลกระทบหนักเลยครับผมจากพายุนะครับ2 ลูกที่เขามาครับผมติดต่อกันตำบลมะขามเปียกตำบลมะขามเปียกครับผมขามเปียกมะขามเปียกครับผมมันขามเปียกนะครับผมตำบลขามเปียกนะครับผมอำเภอตะการพืชผลนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเฮาน้ำท่วมร้ายแล้วครับผมตัวนี้ก็เบิ่งจากต้นน้ำครับผมซ้ำเลยน้ำท่วมเต็มอยู่ครับผมพี่น้องไหลบึนๆนะครับพี่น้องต้นปาล์มครับผมนะเครื่องต้นครับผมตัวนี้น้ำแห้งร้ายครับผมพี่น้องนี่ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับผมหลังจากพายุเขามาครับผมตัวนี้เขามาจังๆเลยครับบนราชธานีแล้วก็จะเขื่อนไปทางตะวันออกนะครับผมลูกนี้ลงมาทางตะวันออกครับผมลูกก้อนนานี่ขึ้นไปทางเหนือครับผมพี่น้องขึ้นไปอีสานเหนือครับผมนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไม่ใช่ก้อนสะพานรูแบบเหมือนเดิมพามาเบิ่งปลาหมกม่วงหิมพานต์ครับผมตัวนี้เตรียมหมดแล้วครับคุณเป็นหมกม่วงหิมพานต์เป็นจังหวัดครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องนี่แหละครับคุณฮักเบิ้ลแล้วก็มีครับไปน้ำหนามแล้วก็มีครับตัวนี้หมกม่วงหิมพานต์กำลังไงครับผมปลูกได้2-3 ปีแล้วครับผม3 ปีแล้วขึ้นนะครับ3-4 ปีเลยก็มีครับมีหลายรุ่นครับผมพี่น้องตัวนี้ก็ถ่วมลงไปนะครับปลายามนะครับยืนปลายางฟังทั้งผลครับผมถ่วมเบิดครับที่ค้นคลองน้ำเนี่ยครับแต่
ว่ากันบ่เป็นหยังหรอกครับอยู่นี่น้ำถ้าพายุหายคือบกครับผมตัวนี้น้ำจะบ่ขังอยู่โดนนะครับเพราะว่าเป็นที่สูงนะครับผมพี่น้องเป็นที่ต้นน้ำนะครับตั้งรถตั้งเรือพี่น้องคนเจ้าก็มาจอดถ่ายรูปด้วยกันครับผมถ่ายวิดีโอตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ตรงขามครับไอ้นี่ครับผมมองที่ผมมาช่ำกาใหม่นะครับผมสถานีเพาะช่ำกาใหม่ครับผมโอเคครับผมพี่น้องพาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับผมนำพายุหลังจากพายุเขาครับผมมันตกเบิดมือเบิดขึ้นครับผมตกในหมู่บ้านนะครับเป็นเดียวนี่กำลังลิ่นครับผมโอเคครับผมพี่น้องคุณนาโป้ยางกับไหลไปน้ำหนามเบิดแล้วครับ นี่แหละครับผมพี่น้องต้นน้ำครับผมนี่โอ้ยลงไปนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ประกาศยางลงไปได้มันจะมือลงไปเดี๋ยวเช้าน้ำมันตันเลยนี่โอ้ยนี่แหละพี่น้องพิทยานนะครับผมนี่นะ งานลงไป น้ำมันจะลงไปฝุ่นครับผมพี่น้องอ่างเก็บน้ำนะครับตัวนี้เป็นอ่างเก็บน้ำหอยบักไฟครับผมต้องหันว่าพิษหอยทรายใหญ่นั่นเป็นน้ำตกครับผมตัวนี้เป็นอ่างเก็บน้ำหอยบักไฟครับผมพี่น้องน้ำจะลงมาจากเทิงภูเขาบุญครับน้ำเบิดเขาครับผมลงมาเนี่ยน้ำปลาครับผมตัวนี้เป็นน้ำปลานี่แหละครับผมต้นน้ำซ้ำนี่ครับผมถ่ายน้ำที่ซ้ำได้ครับผมก็คือเอานะครับน้ำอยู่อ่างนี่ครับผมตัวนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยบักไฟครับผมน้ำจะมาจากเขาไปเลยครับนี่เขาแถวนี่จะไหลลงมานี่ครับผมกับไอ้น้ำตกครับผมมี2 ฝั่งกับน้ำตกที่ผมไปเที่ยวแล้วครับผมน้ำภูเขาอยู่แถวบ้านผมนะครับลงมานี่หมดนี่พี่น้องไหลวนพิทยานครับคิดสบายแต่ว่าตัวนี้น้ำตัวนี้จะลงไปเขื่อนนะครับผมพี่น้องอาจจะบ่ค่อยส่งผลกระทบกับหมู่บ้านมันได้ครับแต่จะส่งผลกระทบแต่เฉพาะไอ้ป่ายางนะครับหรือว่าสวนปาล์มนะครับที่อยู่ติดฟังนะครับฟังคลองน้ำนะครับฟังหอยที่ลงไปเขื่อนนะครับผมลงไปหมดแล้วครับเขื่อนสิรินธรครับผมน้ำตัวนี้คือว่าตั้งแต่ปีนี้คือรอบนี้แล้วครับผมแห้งที่สุดแล้วครับพายุน้ำอยู่นี่ครับผมปีนี้รอบนี้คือแห้งสุดแล้วครับแต่ผมมาอยู่นี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับน้ำแห้งตัวนี้แต่ผมมาอยู่นี่2-3 ปีกับบอนเห็นน้ำแห้งปานนี้ครับมีแต่พอซ้ำหนึ่งนี่ครับผมแต่ว่านี่ถือว่าแห้งครับผมเนี่ยสยานครับนะครับผมพี่น้องปกติทางตัวนี้ก็จะเป็นทางรถนะครับเป็นทางรถขามไปได้นะครับผมขามไปสวนยางนะครับปลายางเขาเจ้าอยู่ฝั่งทางบนนะครับตัวนี้ก็คือจะขามบ่ได้แล้วครับก็ต้องขามไปอีกหมู่บ้านนึงครับผมมันจะอ้อมมากครับผมสัระยะเวลาไกลครับผมนี่แหละพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งครับผมคุณนะไหลวนเป็นตะยานครับพี่น้องมาติดไซน์เนาะครับน้ำมาจากภูเขานะครับความเป็นตะยานของพายุครับผมส่งผลกระทบหลายอย่างโอเคครับผมนี่ว่า35เมื่อนะครับผมพี่น้องเฮ็ดประตูบานต่อครับพามาเบิ่งน้ำครับผมโอเคครับผมจะขอกันไหมเนาะครับผมสวัสดีครับ